Attention. Welcome to the classroom. Let's say long A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yeah. What about you? I think so.โอ้โหสาวเกิดเก่งมากอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมเก่งมากเลยค่ะคุณผู้ชมหน่อยที่แจกหัวให้ทุกคนนะคะผู้ชายเดินผู้หญิงผู้ชายเดินรับหัวไปดูเก่งมากเลยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อไปอีกนะ你我跟。